ตาเก็ตเจ้าหญิงแห่งยมโลกสายดาเมจปฏิกิริยาธาตุตัวนี้คุ้มค่าที่จะรอแค่ไหนควรข้ามหรือเปล่าตัวเก่งดีแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านลับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับในวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมมารีวิวตัวดาเมจสายปฏิกิริยาธาตุซาเกตเจ้าหญิงแห่งยมโลกตัวนี้จะเก่งแค่ไหนเดี๋ยวเราลองดูกันเลยในคลิปนี้สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่เก่งในระดับหนึ่งเลยแต่ทีเนี้ยจะพูดในข้อดีมันก่อนนะครับว่าตัวมันเก่งยังไงก็คือตัวมันเนี่ยเก่งมากๆถ้าได้เล่นสายปฏิกิริยาธาตุอย่างเช่นพวกสายเอลิเมนต์เป็นหลักใช่ไหมหรือตัวที่มันสามารถสร้างปฏิกิริยาธาตุได้อย่างเช่นตัวมันเองเนี่ยเป็นน้ำแข็งและปฏิกิริยาธาตุที่มันสร้างเนี่ยจะเป็นพวกตัวน้ำแข็งหรือว่าความเย็นไอน้ำอะไรแบบเนี้ยซะส่วนใหญ่มากกว่าดังนั้นถ้าเราเอาไปเล่นกับคอมโบไฟอะไรแบบเนี้ยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นไฟบวกน้ำแข็งแล้วกลายเป็นระเหยใช่ไหมดังนั้นตัวมันเนี่ยเก่งแบบเป็นดาเมจธาตุเลยนั่นเองแต่ทีเนี้ยตัวละครมันนะครับจะมีค่อนข้างจำกัดนิดนึงตรงที่ตัวละครมันนั้นสามารถเล่นได้แค่เฉพาะกับเอลิเมนต์หรือว่าเล่นได้กับเฉพาะทีมน้ำแบบนี้นั่นเองในส่วนของทีมมังกรไฟเนี่ยมันจะเหมาะมากที่สุดเพราะว่าตัวมันเป็นน้ำแข็งพอไปเล่นกับทีมมังกรไฟแบบเนี้ยมันจุดไฟนะครับบวกกับน้ำแข็งของตัวมันเองกลายเป็นสถานะระเบิดระเหยอะไรแบบนี้มันก็เลยจะไปเหมาะแนวนั้นมากกว่าเดี๋ยวเราลองดูในส่วนของสกิลเบื้องต้นมันก่อนที่เราเนี่ยจะพูดอะไรไปมากกว่านี้ก็คือในส่วนของสกิลเบื้องต้นที่เป็นสกิลติดตัวของมันก็จะเป็นการเมื่อมันโจมตีนะครับด้วยความเย็นหรือว่าสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเนี่ยที่อยู่ในสถานะเย็นหรือไอระเหยอะไรแบบนี้ที่สร้างกับปฏิกิริยาเอลิเมนต์บวกกับธาตุไฟอะไรแบบนี้นะจะสร้างความเสียหายเวทมนต์เนี่ยอยู่ที่430%นะครับของพลังโจมตีตนเองให้กับเป้าหมายทำให้เกิดเอฟเฟกต์เนี่ยแช่แข็งด้วยนะครับเป็นระยะเวลา4วินาทีสามารถเกิดขึ้นได้สูงสุดเนี่ย1ครั้งทุก8วินาทีนั่นเองนะครับหมายความว่าสกิลดาเมจเนี่ยมันจะสามารถสร้างได้แค่1ครั้งใน8วิถ้าเราสร้าง1ครั้งไปแล้วเราก็นับคูลดาวน์ถอยหลังเลยอีก8วิมันถึงจะเกิดปฏิกิริยาดาเมจ430%ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะและก็ศัตรูเนี่ยจะอยู่ในสถานะแช่แข็งนะครับจะมีอัตราการฟื้นฟูเนี่ยลดลงด้วยถึง60%เลยนั่นเองดังนั้นสกิลหลักๆของมันเบื้องต้นเนี่ยมันจะเป็นสกิลที่มีในส่วนของตัวการสร้างความเย็นนะครับหรือว่าสร้างไอระเหยนั่นเองนะครับทีนี้ต้องไปรวมกับปฏิกิริยาเอลิเมนต์ใช่ไหมอย่างเช่นเรามีการสร้างดาเมจไฟจุดไฟไปแบบเนี้ยแล้วอีฟริตสร้างไฟตัวนี้สร้างอีกทีหนึ่งมันก็จะกลายเป็นไฟบวกน้ำแข็งเกิดปฏิกิริยาธาตุนั่นเองนะครับตัวละครมันเลยต้องเน้นแบบสร้างสถานะพวกไฟพวกไอระเหยอะไรแบบนี้มันถึงจะเก่งนั่นเองนะคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนของอันติของมันดีกว่านะครับให้เห็นแบบหลักๆไปเลยอาจจะไม่ได้ลึกมากแต่เราก็จะได้รู้ว่ามันเล่นเป็นประมาณไหนนะในส่วนของอันติของมันเนี่ยก็จะเป็นการวาร์ปไปยังตำแหน่งเป้าหมายและปล่อยพลังพายุหิมะสร้างความเสียหายเวทมนต์นะครับ10ครั้งเท่ากับ52%นะครับของพลังโจมตีคุณเองแก่ศัตรูในพื้นที่วงกลมขนาดใหญ่ความเสียหายแต่ละครั้งนะครับมีโอกาส5%ที่จะสร้างความเสียหายเย็นทุกครั้งที่พันธมิตรของเราเนี่ยใช้สกิลอัลติเมทนะครับเราจะได้รับบัฟ Awakening 1สแต็กทุกๆของสแต็ก Awakening เนี่ยจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่1%นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยสกิลมันนะครับก็เน้นๆเลยคือค่อนข้างติดยากนะสำหรับในส่วน5%เนี่ยต้องให้ตัว Awakening คอยช่วยด้วยแต่ทีเนี้ยดาเมจมันย้ำเป็นวงกว้างไงอยู่ที่10ครั้งเลยนะครับครั้งละ52%ก็ถือว่าดีนะครับมันน่าจะเป็นการเลือกเป้าหมายได้นั่นเองนะครับสำหรับสกิลนี้เนาะดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละเน้นความเย็นอีกแล้วนะ
ต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลแสดงความสามารถพิเศษนะครับจะทำการเรียกกระสุนน้ำแข็งสร้างความเสียหายเวทมนต์เนี่ยเท่ากับ390%นะครับของพลังโจมตีของผู้ไล่ไปยังเป้าหมายนะครับเดียวและสร้างเอฟเฟกต์ความเย็นก็เป็นสกิลเสริมเอฟเฟกต์ความเย็นนะครับมีดาเมจด้วยทีนี้ระยะเวลาคูลดาวน์สกิลอยู่ที่7 วินะครับซึ่งได้ใช้ถี่ๆแน่นอนก็ถือว่าคุ้มค่ากับคูลดาวน์ที่ให้มาในสกิลนี้นั่นเอง ส่วนสกิลทักษะลับต่อมานะครับก็จะเป็นระหว่างการต่อสู้จะเพิ่มพลังโจมตีตนเอง 10%พลังโจมตีนะครับจะเพิ่ม 40%เมื่อโจมตีศัตรูที่ถูกแช่แข็งนั่นเองนะครับก็เอาไว้บูทให้ตัวเองโดยเฉพาะเนาะซึ่งในตัวมันมีสถานะแช่แข็งอยู่แล้วมีสถานะความเย็นมีสถานะไอระเหยอยู่แล้วมันก็สามารถที่จะปรากฏความเย็นได้ค่อนข้างง่ายมากๆนะครับสกิลนี้เนี่ยก็จะได้บูทโจมตีอยู่ที่50%เต็มที่เลยถือว่าเป็นนักฆ่าที่มีดาเมจสมฐานะของน้องเลยทีเดียวนั่นเองคุณผู้ชมและสกิลสุดท้ายของตัวน้องเนี่ยก็จะเป็นทักษะพิเศษฟาดเป้าหมายนะครับหลายครั้งสร้างความเสียหายเวทมนต์เนี่ยรวมๆ680%ของพลังโจมตีผู้ใช้จะไม่สามารถถูกโจมตีได้ในระหว่างที่สกิลนี้ทำงานนั่นเองนะครับสกิลนี้เนี่ยก็แน่นอนนะครับว่า เป็นสกิลคล้ายๆกับแนวอมตะนะครับเพราะว่าในการฟาดฟันจะสร้างความเสียหาย680%และระหว่างที่เราไล่สกิลนี้อยู่เนี่ยเราจะไม่โดนนะครับโจมตีระหว่างสกิลทำงานนั่นเองคุณผู้ชมดังนั้นนะครับมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคือมันเน้นดาเมจเลยโดยตรงนะครับคือตอนนี้ถ้าเราเล่นปฏิกิริยาเอลิเมนต์หรือว่าเล่นมังกรเอลิเมนต์หรือว่าเล่นมังกรอาร์เคนหรือมังกรน้ำเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่คอมโบกับน้องแต่น้องจะเล่นธาตุอื่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าเราอาจจะต้องมีการสร้างไฟอะไรแบบเนี้ยตัวที่สร้างได้กับพวก e f r i t นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ s i g f r i e d อะไรแบบเนี้ยที่มันสร้างสถานะพวกนั้นได้เนี่ยมันจะมาคอมโบไอระเหยระเบิดในส่วนของสถานะปฏิกิริยาธาตุได้ค่อนข้างดีดังนั้นนะครับตัวละครน้องเนี่ยมันเลยอาจจะเล่นได้กับแค่เฉพาะ2ธาตุโดยตรงแต่ทีเนี้ย มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าตัวละครน้องดันเป็นสถานะมังกรไฟนะครับกับมังกรอาร์เคนซึ่งมันเล่นได้แค่เฉพาะ2ธาตุนี้แล้วทีเนี้ยเราเอาไปลงเล่นที่อื่นไม่ได้นะครับมันเป็นอะไรที่บังคับกับตัวเราแล้วว่าเราจะต้องเล่นมันแค่2มังกรตัวนี้เท่านั้นหนึ่งเลยก็คือบัฟมังกรที่เราจะต้องเล่นมังกรให้ถูกตัวถ้าเราเล่นเป็นสายดาเมจ เราต้องลงมังกรให้ถูกไม่งั้นบัฟมังกรคำรามเราจะไม่ได้ผลประโยชน์กับมันนั่นเองและส่วนที่สองเลยก็คือตัวละครมันจะใช้หน้าที่ได้ดีขนาดไหนในตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เราตัวดาเมจที่มีอยู่ใน2ธาตุไฟและธาตุน้ำเนี่ยมันก็ดันมีอยู่แล้วใช่หรือไม่ใช่นะครับมันมีตัวของ e f r i t อยู่แล้วซึ่ง e f r i t คุมทั้งไฟคุมทั้งน้ำได้เลยดังนั้นตัวละครนี้มาปุ๊บเนี่ยมันแค่มาช่วยเสริมแต่ว่าจะไม่ได้เป็นดาเมจหลักนะมันยังคงเป็นดาเมจเสริมถ้าอยากให้ทีมฟ้าหรือทีมไฟเรามันแน่นเนี่ยเราสามารถเอาน้องมาเติมได้แต่ทีนี้ถ้าถามถึงความจำเป็นต้องมีไหมเนี่ยมีก็ได้ไม่มีก็ได้ถ้ามีก็เก่งกับทีมน้ำทีมไฟยิ่งขึ้นไปนั่นเองและก็ในส่วนของตอนเนี้ยเราก็คงจะหาเพชรกันไม่ง่ายถ้าเราจะต้องข้ามจริงๆมันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะที่เราจะได้หาในส่วนของเพชรเนี่ยไว้กักตุนตัวที่มันจำเป็นและขาดดีกว่าทีนี้ถ้าเราเก็บตัวน้องมาปุ๊บสิ่งที่เราจะได้เลยก็คือในหอธาตุนะครับไม่ว่าจะเป็นหอไฟหรือจะเป็นหอน้ำเนี่ยมันใช้ตัวของ e f r i t เนี่ยในการจบได้แล้วหอนะครับหมายถึงหอนะที่มันจำกัดเล่นในการธาตุเนี่ยตัวเนี้ยมันก็คงจะมาเสริมได้แต่ถ้าจะถามถึงความเก่งของมันเนี่ยมันก็มีตัวแทนอยู่แล้วนะครับตอนนี้เราปั้นกันไปแล้วก็คือ e f r i t นั่นเองดังนั้น2หอเนี้ยเนี่ยเราไม่ขาดแน่นอนแล้วก็ทีมหลักๆเราอ่ะมันคงจะไม่ขาดนะครับที่ขาดกันจริงๆตอนเนี้ยตัวที่มันเก่งๆเลยจะเป็นของสายมืดใช่ไหมแล้วก็สายแสงนะครับที่มีตัวกราเบลเนี่ยเป็นตัวดาเมจหลักแค่เพียงตัวเดียวที่เหลือมันไปได้หมดเลยนะครับก็คือหอกระดูกนะครับมีละจริง
ไปลงเล่นได้หอเขียวนะครับมีแล้วจริงไปลงเล่นได้หอแดงนะครับหรือหอไฟมีละอีฟริตแบกได้นะครับและก็หอน้ำอีฟริตแบกได้ทีนี้มันจะมีแค่หอแสงถ้าคนที่ปั้นกราเบลมาแล้วมันก็สามารถเล่นหอแสงได้แต่ว่าถ้าเราไปเจอหนาๆหรือไปเจอแบบมอนที่ไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มแบบเนี้ยตัวกราเบลมันอาจจะเล่นยากหน่อยหนึ่งก็อาจจะต้องหาสายนักฆ่าให้มันแต่ตัวนี้ก็ดันไม่ได้เป็นแสงอยู่ดีดังนั้นก็อาจจะเอามาเล่นกับทีมที่มันเป็นแสงไม่ค่อยได้นะครับมันเปิดปฏิกิริยาธาตุไม่ค่อยได้ด้วยแหละดังนั้นมันเล่นกับทีมอื่นไม่ได้เลยนอกจากสองธาตุนี้นั่นเองเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นอยู่ณปัจจุบันมันก็รู้เหมือนกันนะว่าเนี่ยมันข้ามทุกตัวที่อ่อนๆไปเลยนะครับแล้วเอาตัวเก่งๆเนี่ยมาลงหมดเลยมันผ่านเพชรเราทุกตู้เลยตั้งแต่ตู้ชิงหลงใครมันจะไปมีเพชรให้พอทุกตัวล่ะดังนั้นถ้าเราทำไม่สุดมันก็ไม่ค่อยจะเก่งอยู่ดีก็แนะนำว่าถ้าเราเป็นสายเติมเยอะตัวมันเก็บได้เอามาเล่นกับทีมฟ้าทีมไฟสบายเลยนี่ครับมันเป็นอะไรที่แบบอวยกันเลยอะไปเล่นผสมกับรีฟิตแบบเนี้ยรีฟิตสร้างไฟมันสร้างน้ำแข็งแบบเนี้ยมันเกิดปฏิกิริยาเอลิเมนต์ได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็จะเกิดกันเลยนั่นเองนะดังนั้นตัวละครมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่เองคุณผู้ชมก็เนี่ยนะครับสำหรับตัวละครของซาเกรสนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลย สำหรับในตัวนี้ก็ลองพิจารณาเอาละกันว่าเราจะเล่นดีไหมนะครับให้ข้อมูลแต่เพียงเท่านี้เนาะสำหรับคลิปนี้คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ